ปิดตัวมาเป็นบรรยากาศแปลกๆนะคะเพราะว่าดิฉันตอนนี้มา staycation ที่โรงแรม Marriott Bangkok สุขุมวิทค่ะ City of mine how I love the city of mine it never gets me down yeah ด้วยความที่ช่วงนี้นินงานยุ่งมากแล้วก็ยังไม่สามารถไปเที่ยวที่ไหนไกลๆหรือ spend time นานๆได้นะคะก็อยากจะแบบพักสมองนิดนึงเนาะก็เลยเปลี่ยนที่นอนแล้วกันนะคะเผื่อจะ refresh energy ของเราได้บ้างก็โรงแรม Marriott สุขุมวิทนะคะอยู่ไม่ไกลจากบ้านนินมากแบบเดียวถึงนินก็เลยเลือกมาพักที่นี่นะคะห้องที่นินพักอยู่นะคะก็มีความเก๋มากๆนินชอบอ่างจากุซี่ที่สามารถมองเห็นวิวออกไปข้างนอกแล้วก็มีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาข้างในด้วยนะคะที่ในห้องคือโอเคเลยค่ะกว้างขวางก็มีแบบโต๊ะทำงานมีโซฟาให้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจคือลดมากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวบ่าย2 โมงตรงนี้นะนินมีไปสปานะคะขอบอกเลยว่าทริป staycation นี้ดิฉันจะต้องได้พักผ่อนและผ่อนคลายให้เต็มที่ที่สุดขออยู่สัก2 คืนที่นี่แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปทำงานไถนาเต็มที่ค่ะก็นั่นแหละเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวไปสปาก่อนนะคะป้าคะพร้อมนวดแล้วค่ะ นวดแบบไหนคะเนี่ยพบเห็นคนบางคนแปลกๆอยู่ด้านหลังไม่ใช่หมอนวดนะคะนั้นคุณรู้กันดีพิงค์แพนเตอร์ใส่เสื้อสีชมพูเป็นพิงค์แพนเตอร์เดี๋ยวหลุดคอนเซ็ปต์เดี๋ยวหลุดคอนเซ็ปต์ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องสปากันแล้วนะคะกว้างขวางตาตุ๊ดเข้ามาเป็นบริการดูแลวันนี้นะคะนี่นวดเป็นนวดน้ำมันซึ่งน้ำมันของเขาเป็นน้ำมันที่มาจากประเทศฝรั่งเศสเลยแล้วก็เป็นน้ำมันจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายไม่ต้องกลัวไม่แพ้แน่นอนค่ะกลับจากการไปนวดตัวแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือสบายมากรู้สึกแบบว่าผ่อนคลายหลังจากนั่งทำงานหลังขดหลังแข็งมานะคะนี่คือสิ่งที่ดิฉันต้องการ Hello Michael This is Michael คืออะไรครับ Michael ทำงานอะไรครับทำงานเรื่องมากครับทำงานเรื่องมากลำไยใครลำไยคุณ ดีไหมHouse service แล้วเลย นะคะแล้วนินแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าดินเนอร์ที่เนี่ยเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ไลน์อาหารแน่นมากนะคะมีทั้งอาหารอินเดียอาหารไทยแล้วแบบมีน้ำพริกแบบไทยๆเลยนะมีสุกี้มีอาหารญี่ปุ่นมีอาหารแบบเวสเทิร์นฟู้ดคือแน่นมากจริงๆ How is Indian food? I eat like mix. I mean, I'm just like sushi, like Japanese. Spinach gratin. Allow the world in one place. And then butter chicken. Good, right? So good. ฝั่งนั้นเขากินอะไรนะไปเรื่อยเลยอ่ะผสมเวอร์พอชอบกินพวกลูกครึ่งเลยอุ๊ย I like my coffee black, white too. Don't turn this into no controversy. It's my boo. I could make $250,000 off a haiku, and I could make another quarter off it times 2. If it's money on the table, I'll be on it like Bobby or Epic. You peep the aesthetic, it's hard to forget it. I hear you talking, but you're hardly right. I'm the voice of your prototype. Summertime and NY. Fresh chip off the block. Watch my head spin. I got awkward thoughts and a neck twitch. I fall off the knot. Then I get up. I'm Miss Slot to watch. Okay, ladies, move those hips. Nice clockwise direction and change. And clockwise. Just help us start first.
ลงทุนกันในวิธีเรื่องการจ่ายจะพวกกันได้นะ It's all over the waves. All the little pieces scattered around, and you can put them in place, or you could be free. Can't I just die here on the beach with my fingers in the sand and the water at my feet? Can I just get some release? Yeah, everybody falls off the tippy of they tall talk. Don't come and talk to me. I ain't trying to see fear reflections in my rear view. Deflectors in my purview coming after me. Got some issues with my worldview. I iron out the kinks. I ain't trying to be king. Crowns ain't the way to bring love. Soft touch, hard hands lead to backwards endeavors. These mans really think they worth can be summed up in a measure. Singing, bitch, I'm that. I'm good. Staycation Bangkok. ทำแต่เดือนได้ สวยไหมเราก็จะไปทานอาหารเย็นกันที่ออกเทิร์บรูฟท็อปบาร์นะครับ แต่ตอนนี้หูดับแล้วนะ สูงมาก 45 ทุกคนสูงมากๆ อันนี้คือบล็อกนะมีคนกินอันนี้คนถ่ายคนทำงาน เฮ้ย Come to eat. Come to โอ work. เค enjoy eating นะ enjoy working นะ วันสุดท้ายของการพักที่ Marriott Bangkok สุขุมวิทนะคะเรากำลังจะไปทานบรันช์กันนิกไปปั่นจักรยานตั้งแต่เช้าแล้วนี่ก็คือหลับไม่ตื่นเพราะว่าเตียงหลับสบายมากก็เลยแบบไม่ได้กินเบรคฟาสต์แต่เราจะไปทานบรันช์แบบจัดเต็มนะคะก็ไปดูกันว่าบรันช์ของทางโรงแรมเนี่ยมีเมนูอะไรน่าทานกันบ้างไปยังคะไปค่ะ ไปค่ะอาบน้ำสิเดี๋ยวลงไปรอข้างล่างนะกลับมากี่โมง8 โมงโอ้สวัสดีทุกคนนี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินเรามีอาหารล้นโต๊ะอยากจะให้ดูตรงหน้าว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณต้องการงานบุญงานบวชเชิญมาที่นี่เลยเหมาะกับคนที่ชอบกินจุอย่างเรานิกว่าไงอาหารที่นี่มันแน่นมากปะปุ๊ดอะไรเลิศยังไม่ได้ลองอะไรเลยตอนนี้แบบไม่รู้จะลองอะไรก่อนเลยคือว้าวมากต้องมาริออทเท่านั้นกลับบ้านกลับแล้ว อิ่มมากเหรอ Food is so good. That's like one of the best brunches I've ever had. It never gets me dry.